ตอนนั้นคลาสผมมีเด็กอยู่ประมาณเกือบ10 คน อืม แล้วคนในนั้นน่ะเด็กกว่าผมหมดเลย คือเขาไม่ได้โฟกัสว่าเราเคยเต้นมาหรือเปล่า เขาโฟกัสแค่ว่าอยู่ในห้องคนอื่นทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ ทำไมอยู่ทำไม่ได้อะ อะไรที่เราเครียดตอนนั้นคอมเมนต์แบบไหนเหรอคะ เอาเรื่องแรกที่โดนเลยจำความได้ช่วงซีรีส์ออนแรกๆเนาะหน้าเหมือนปลาทะเลน้ำลึกหน้าขี้เหร่จมูกเหมือนแม่มด เคยเจอด้วยช่วงแบบว่าเดินไปลานจอดรถผมเปิดประตูขึ้นรถปุ๊บกำลังจะปิดประตูเขาเอามือมาจับประตูเงี้ยปุ๊บเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาลืมขอ ผมก็ถามว่าลืมขออะไรบอกว่า หลังไมค์อันเซนเซอร์ คุยลึกเบื้องหลังชีวิตคนดัง จริงๆโนอึนเนี่ยเป็นคนที่มียอดผู้ติดตามในโซเชียลเยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะไหมครับ เยอะ เยอะค่ะลูก เยอะก็ได้ครับ ถ้าใน IG ก็คือ 2 ล้านกว่า ครับ เราเล่นอะไรบ้าง X เล่นไหม เล่น X เล่น IG เล่น TikTok เล่นจริงๆเล่นทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ทุกแพลตฟอร์ม เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเราตกเทรนด์ไง ถ้าอยากเจอโนอึนได้แบบใกล้ชิดจริง ๆ เข้า X จะเจอได้ง่ายสุดปะคะ ใช่ครับเพราะว่าชอบไปเวิร์นอยู่ใน X ครับผมชอบไปพิมพ์นั่นพิมพ์นี่อะไรแบบ เอ นั้น อเพราะฉะนั้นแฟนๆ ที่อยากใกล้ชิดกับโนอึนนะคะ ต้องตามไปที่ X ใช้ชื่อว่า โนลีครับผม No โนล underscore lee 6ครับผม ค่ะ ชื่อโนอึนมันไม่ใช่ภาษาไทยเนอะมันเป็น ครับ ภาษาอะไรคะ เป็นภาษาเกาหลีครับโนอึล โน ครับ อึ ผม ลโน ครับผม อึลแปลว่า sunset แปลว่าพระอาทิตย์ตกดิ พ น ระอาทิตย์ตกโร ใช่ แมนติกมากแสดงว่าเรามีเชื้อสายเกาหลีใช่ไหม ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราเติบโตที่ไทยหรือที่เกาหลีคะ เติบโตที่ไทยครับผมจริงๆ ผมเพิ่งย้ายไปอยู่เกาหลีจริงๆเลยก็คือตอนหลังจากเรียนจบม .6 ที่สวนกุหลาบ อืม เนาะจบเขาชนไก่ปุ๊บแล้วก็บินไปเลย ไปเรียนรอดอเสร็จก็ไปเกาหลีเลย ใช่ครับเมื่อก่อนผมก็สกินเฮดเหมือนทุกคนนั่นแหละครับผม นี่เฮ้ยอยากเห็นภาพโนอื่นตอนเรียนสวนกุหลาบ เฮ้ย นี่ ผมเคยโพสต์บ่อยครับผม ทรงไหน เย ทรงไหน สมัย ตอนนั้นเราเป็นทรงไหนทรงพี่ตูนบอดี้สแลม ทรงนักเรียน ทรง ปกติครับ ปกติทรงเขาเรียกลองทรงปะ ไม่ลองด้วยครับนักเรียนแบบ หรอ นักเรียนแบบทั้งหัวเกรียนแล้วก็มีข้างหน้าอยู่นิดนึงอะครับ โนอื่นจบสกเด็กสกนี่ไม่ได้เข้ากันง่ายๆ มันเป็นโรงเรียนในฝันของใครหลายๆคน โอ้ แสดงว่าโนอื่นต้องเรียน ใช่ เก่งใช่ไหมคะเฮ้ยคุยได้ลูกคุยเลยเก่ง เล่น แค่ เก่ง ไห ไว้ น เหรอก็ เออ คือผมไม่รู้ว่าคำว่าเรียนเก่งของแต่ละคนอะมันเท่ากันไหมก็ ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ขี้เหร่ครับผมโนอื่นเป็นเด็กแบบไหนคะตั้งแต่เราโตมาเราเป็นเด็กดื้อเด็กซนเด็กเรียน ถ้าเอาในพาร์ทของตอนอยู่กับพ่อแม่เนาะก็ดื้อครับผมเพราะว่าเราเป็นลูกคนเดียวเนาะแล้วเราก็จะมีความแบบหัวรั้นมีความแบบไม่ฟัง อืม ด้วยความที่เราค่อนข้างจะถูกการสปอยมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ค่ะ แบบว่าคือพ่อผมมันจะไม่ค่อยสปอยหรอกคุณแม่ผมก็จะแบบว่าตามใจซะมากกว่า ค่ะ รวมกับผมมาโตมากับคุณย่า แล้วคุณย่าเนี่ยสปอยหนักเลย ยิ่ง ย่านี่คือแบบหลาน ยิ่งเจน คือแบบ หลานอะ อืม รักกว่าลูกอะเนาะ ใช่อยากได้อะไรต้องได้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อความฝันในวัยเด็กเราอยากเป็นนักร้องไหม ความฝันแรกเลย อืม ตอนเด็กๆเลยนะครับ ค่ะ ผมมาชอบโปเกมอนมาก ผมเคยเขียนรายงานส่งอาจารย์แนวว่าผมอยากโตไปแล้วผมอยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์สมัยเด็กๆเราเล่นโปเกมอน ค่ะ อยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์แต่พอเราโตมาสักระยะหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเป็นไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีปิกาจูในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยความฝันที่สองของผมก็เลยแบบว่าอยากเป็นนักฟุตบอล อ่า อยากไปยืนอยู่ในสนามโอลด์แทราฟฟอร์ด ค่ะ ความฝันมันเปลี่ยนไปตอนไหนอะเพราะคนเรามันมีหลายฝันได้แล้วก็หลายช่วงวัยฝันมันก็จะเปลี่ยนเนาะ จริงๆ ความฝันเปลี่ยนไปช่วงมัธยม ค่ะ ที่แบบว่าเราเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้แบบว่า อืม ไม่สามารถเล่นบอลต่อได้ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยแบบ อืม เล่นได้แต่ว่าจะ take serious เป็นนักกีฬาอาจจะยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้อง ใช่ ทิ้งความฝันนั้นไป ใช่ช่วงนั้นก็เคว้งอยู่พักหนึ่งเลยเพราะว่าแบบอยากเป็นนักฟุตบอลมากจำได้แบบ จนชีวิตเกิดจุดเปลี่ยนอีกครั้งก็คือพอจบสวนกุหลาบม .6 ใช่ครับ แล้ว เราบินไปเกาหลีเลย ทำไมเราถึงต้องไปอะคะย้ายตามครอบครัวหรือว่า ไม่ครับตอนนั้นคือไปเพราะว่าเราอยากไปเรียนที่นู่นอยากเปลี่ยนบ้างอะไรไปอยู่นู่นแล้วกันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นวัยมันคือเข้ามหาวิทยาลัยถูกป่ะคะหรือว่ายังไงเอ่ย ใช่ก็คือแบบว่าเราก็เริ่มจากการเรียนเขียนเนาะเพราะว่าตอนนั้นนะเราพูดได้ฟังได้แต่เราเขียนไม่ได้ ค่ะ แล้วมันตรงกับจังหวะที่ว่าผมอะไปเดินช้อปปิ้งอยู่คาร์โลสกิล ค่ะ เดินอยู่ดีมีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาสะกิด อย่าบอกนะ ว่า เขา เหมือนแบบในไทยอะเหมือนโมเดลลิ่งเหมือน ฟิล เจอพี่ นั้น พจน์อานนท์หน้าห้าง อะ อะไร ไร อย่าง เงี้ เงี้ ย ยเขาก็มาสะกิดเขาถามผมว่า จริง ชอบร้องเพลงชอบเต้นหรือเปล่าผมก็เลยบอกเขาว่า ผมเต้นไม่เป็นครับ อ่า ไม่เคยเต้นมาก่อนเลย ค่ะ แต่ว่าถ้าร้องเพลงอะผมก็ไม่เคยเรียนนะแต่ว่าผมชอบแบบจัดคอนเสิร์ตในห้องน้ำเวลาอาบน้ำอะไรเงี้ย ใช่ผมจะมีคอนเสิร์ตส่วนตัวทุกวันนะ พี่ให้คะแนนความมั่นหรือพี่ชอบ แล้วคุณลุงคนนั้นคือใครสรุปแล้ว ก็เป็น โมเดลลิ่งอะไร ร เงี้ อย งผู้
ใช่ครับเป็น ลอง ผู้บริหารท่านหนึ่งของ เป็น ค่าย ใช่ครับผม เฮ้ย ซึ่ง ขนลุก ผมอะตกใจมากคือตอนแรกอะผมก็เขาให้นามบัตรมาผมก็แบบ ค่ะ ในใจเนาะใน ค่ะ เสียงในหัวก็คือแบบฉาชี ปล พ อม ปะ ปะ วะ วะ มิจฉา จริ ชี ง พปะวะ จริง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะเจอง่ายขนาดนั้น ใช่ เนอะ แบบมันไม่น่าใช่นะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วเขาก็เลยแบบให้ลองมา แล้วก็ไปถึงเราก็แบบ มีตัวตนอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ไปเขาก็ให้ผมแบบฟีลแบบเฮ้ยไหนเต้นให้ดูซิผมบอกเต้นอะไรอะครับผม ผมเคยเต้นแต่แอโรบิกอะแบบส่วนเบนอะไรอย่างเงี้ย ให้ผมเต้นอะไรดีครับอย่างเงี้ย ผมก็เต้นมั่วๆงูๆปลาๆไปเนาะ ค่ะ มีเพลงไหมเขามีเปิดเพลงให้เราไหมคะหรือว่า เขาให้ผมฟรีสไตล์เขาเปิดเพลงมาผมก็แบบ อะไรก็ได้ก็เต้นไป จริงมาก แอโรบิกอะ แล้วก็แบบว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยอะไร ค่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรในตัว ก็คือผ่าน เราใช่ ได้เซ็นสัญญา ก็เซ็นแล้วก็เป็น เป็น เทรน trainee นี่อยู่ที่นู่น หุยการที่เราแบบไม่เคยมีความฝันเลยอะอยากจะเป็นนักร้องนักแสดงตอนนั้นเนาะเรารู้สึกยังไงเราแบบมั่นใจไหมหรือมันเริ่มเปลี่ยนความฝันจากที่ ฉันไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้วฉันยังไม่รู้ไปไหนฉันเอาละฉันมาทางนี้แหละน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกมั่นใจมาก มั่นใจ ตอนแรก าก มีไฟมาเข้าไปแบบเอ้ย อืมเอา มา ละจะได้เดบิวต์ละ เอ้ยเป็นศิลปินแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เออ ถึงแล้วแบบช่วงแรกๆคือเหนื่อยมากเพราะว่า ค่ะ อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเต้นมาก่อนเนาะเข้าไปในคลาสที่แบบว่ามีคุณครูเข้ามา ค่ะ มีเด็กอยู่ประมาณ ตอนนั้นคลาสผมมีเด็กอยู่ประมาณเกือบ10 คน อืม แล้วคนในนั้นน่ะเด็กกว่าผมหมดเลย คือเขาไม่ได้โฟกัสว่าเราเคยเต้นมาหรือเปล่าเขาโฟกัสแค่ว่าอยู่ในห้องคนอื่นทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ ทำไมอยู่ทำไม่ได้อะแล้วคำพูดที่ผมได้จากคุณครูตอนนั้นคือ ไม่สนว่าเพิ่งมาเต้นหรือเปล่า เพื่อนทำได้อยู่ต้องทำได้ โอ้โหโหดอ่ะ ถ้าอยู่ทำได้แค่นี้อยู่กลับประเทศไปก็ได้นะไม่ต้องเป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยคำนั้นมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตผมเลยที่ผมแบบ คนอื่นเลิก4 ทุ่มผมเลิกตี 1ตี 2ผมจะอยู่ซ้อมต่อของผม คนเดียว ใช่ ต้อง เพ เอา ราะว่า ให้ได้ ยังไงผมก็รู้สึกว่าเราไม่อยากรู้สึกว่าเราถูกทิ้งอยู่คนเดียวในห้อง เราไม่อยากเป็นตัวถ่วงใคร อืม เต้นให้มันแบบพอไม่เป็นจุดบอดเวลาอยู่ในห้องแบบไม่โดดขึ้นมาแบบมองในกระจกแล้วเอ้ยเองเต้นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากให้เกาะกลุ่มว่างั้นอย่างน้อย อย่างน้อยแบบให้โดนด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือแบบพยายามเต็มที่ณ ค่ะ ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราฝึกแบบนานแค่ไหนคะกับค่ายแรกอะ 2 ปีนิดๆครับ 2 ปีทำอะไรบ้างร้องเต้น ร้องเต้นทำทุกอย่างเลยครับ เราต้องไปอยู่ในค่ายไหมคะหรือว่าไปกลับบ้านเราได้ เวลาเราเป็นเทรนนีเนี่ยค่ะ เขาจะมีหอให้ครับผม อ๋อ แต่ว่าเข้าไปห้องก็จะเล็กมากแบบเปิดประตูเข้าไปห้องมีอยู่แค่นี้รูมเมทผมเป็นคนญี่ปุ่น แล้วเขาไนซ์กับเราไหม nice ครับผม อ๋อ เพราะว่าเราหัวอกเดียวกัน มีคนไทยไหมคะ รุ่นที่เราเทรนด้วยอะ คนแรกอ่ะเขาอยู่แล้วเขาออกไปตอนผมมาพอดี แล้วก็ ค่ะ อีกคนหนึ่งเขาเพิ่งมาหลังจากผม โนนมีความสุขกับการเป็นเด็กเทรนนีของค่ายแรกไหมคะ ให้กี่คะแนน 3 คะแนนแล้วกันครับผม โอ้ ใช่ผม ทำไม รู้สึกว่า อะอะไรที่มันทำให้เราไม่มีความ มั สุ น ข บั่นทอนด้วยตัวสังคมด้วย ด้วยความสามารถของตัวเราเองที่มันยังไม่ถึง งั้นแสดงว่าค่ายแรกที่เซ็นไป2 ปี ก็ไม่ได้เดบิวต์ ครับ แล้วไปไงต่อ ก็ไปย้ายค่ายครับ ค่ะ ไปอีกที่หนึ่ง คราวนี้ อะไรเงี้ย ดีไหมเป็นโลกใบใหม่ที่ดี ดี กว่า ขึ้น เดิมไหม ดีขึ้นครับ อืม แฮปปี้ขึ้นมากๆเขาสังคมคนเด็กในนั้นจะค่อนข้างไม่ค่อยท็อกซิกสักเท่าไหร่แล้วก็แบบเฟรนลี่มากกว่า พอที่ที่2เต็ม10ให้คะแนนความสุขกับที่นี่กี่คะแนน ให้7แล้วกันครับผม 7 ก็เยอะแล้วนะ ก็7ก็คือว่ามีความสุขแล้วครับผม แล้วทำไมถึงไม่ได้เดบิวต์แล้วมาต่อค่ายที่ ก็เหมือนแบบว่ามีคนออกด้วยที่ไม่ใช่เรา อ๋อ รวมกับว่าแผนการมันโดนเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไป ค่ะ เรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่าง 3 ค่ะ เงี้ยจนแบบว่าเราก็เลยแบบเลือกที่จะย้ายดีกว่า ค่ายแรก2 ปีค่าย2กี่ปีคะ เกือบ2เหมือนกันครับ แล้วยังไงต่อล่ะคะ จากค่ายที่2มันไปถึงค่ายที่3ได้ยังไง ก็น่าจะเป็นเพราะเราออกเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีคนออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยย้ายไปค่ายสุดท้ายก่อนจะมาที่นี่ อืม ครับผม เต็ม10ไหมความสุขหรือยังไม่ถึงอีก ก็ถ้าเรื่องความสุขก็เต็ม อ๋อ ให้เต็มครับ แต่ว่ามันก็จะมีความเหนื่อยความอะไรเข้ามาด้วย อืม ใช่ครับ ถือว่าค่ายที่3เนี่ยทำให้เราเฉียดความฝันจะได้เดบิวต์เป็นศิลปิน จริง ๆ มันต้องเดย์แล้วด้วยครับ จริง ตอนนั้นนะ อะ แต่ว่าแผนทั้งว่างมันล่มหมดเลย เพราะว่าโควิด ใช่ โหอีกนิด เพราะโควิด เดียวอะ จริง ๆ เราไม่สามารถควบคุมอะไรบางอย่างใน จริง ชีวิตได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะงั้นแอบถามย้อนกลับไปว่าไอตอนที่เราจะได้เดบิวต์ตอนนั้นเนี่ยเป็น
เขาเรียกอะไรคะเป็นบอยแบ เป็น นด์ บอยแบนด์ครับเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มมี ใช่ หลายเชื้อชาติรวมกัน ครับ โนอื่นถูกวางไว้เป็น เป็นแรปเปอร์ครับ เป็น ผม แร ต ป อนนั้น เปอ ใน ร์ วงใช่ครับ แล้วไปไงมาไงเราถึงได้กลับมาเป็นโนอื่นในประเทศไทยคะมันเกิดช่วงเวลาไหน ตอนนั้นบินกลับมาช่วงโควิดเนี่ยแหละ ผมก็ทักเพื่อนคนหนึ่งไปเป็นเพื่อนในวงการบันเทิง ขอไม่เป็นชาติละกันเนาะ ค่ะ ก็เป็น ค่ะ เพื่อนในวงการบันเทิงที่แบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ย ก็ถามว่าปกติอยู่ตัดผมที่ไหน คนไทยตัดผมที่ไหนกัน อ๋อ เขาก็แนะนำมาว่าร้านหนึ่งคือชิซาลอนอยู่ตรง Mercury ผมก็เลยลองไปตัดดูตอนนั้น ก็เลยเจอกับผู้จัดการผมตัดผมอยู่แล้วเขาก็เดินมาสะกิดว่าหนูพิมพ์ผู้จัดการหรือยังจ้าอย่างเงี้ย อะไรที่ทำให้เห็นแววของเขาอะครับ วันนั้นนะวันที่เห็นโนอื่นวันแรกคือมันเป็นวันที่เขาอาจจะรู้สึกคนอื่นจะรู้สึกว่าแบบแปลก ค่ะ ๆผมยาวๆ ค่ะ แต่เรารู้สึกว่ามันมีพลังอะไรบางอย่างออกมา ก็ไม่พูดบอกไม่ถูกเหมือนกัน ได้ฟังเสียงเขาพูดไหมคะ คือคิดว่าเขาเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติ ใช่ เพราะหน้าเขาจะไม่ไทยอะเนาะ ใช่ครับ คือบางคำอ่ะเราจะนึกไม่ออกแบบประมวลผลช้าแบบว่าไอ้นั่นอะไรนะครับคืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ช็อตหน่อย ช่วงแรก วันนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะคิดว่าเฮ้ยเอาวะไม่ได้เดบิวต์เกาหลีมาเดบิวต์เมืองไท ๆ ย ก็ตอนนั้นยังไม่รู้เลยครับ เพราะว่าเพิ่งมาคุยกันหลังจากนั้นก็คือ ค่ะ พี่เฉินก็คือพาไปรู้จักกับท่านประธานของค่ายเนาะมีไมวาย อ่า คุณเมย์อรวรรณครับผมเป็น ค่ะ ประธานค่ายมีไมวายพี่เมย์ก็เลยให้โอกาสได้ลองแคสซีรีส์เรื่องหนึ่ง อ่า แล้วเขาไม่รู้เขาเห็นอะไรในตัวผมอาจจะคาแรคเตอร์ตรงเขาเลยแบบเลือกให้เราได้เป็นตัวหลัก แต่ไอ้นักแสดงนี่ไม่เคยแวบเข้ามาจากที่เราคุยกันมาเนี่ย ไม่มีเลยครับผม งานแรกที่ได้ทำในวงการบันเทิงไทยคือนักแสดงน ครับ ำของซีรีส์ซึ่งเราเรียกว่าซีรีส์แนววายสายวา ครับ ย ผม เนาะกับโนอื่นหรือกับที่บ้านเนี่ย พอรู้ว่าจะได้เล่นอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ เขามาดูเพราะว่า เราเล่น อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่ผมก็ชอบนะ ค่ะ เขาบอกว่าแบบเขินเวลาดู เออ แล้วมันเขิน เออ มันโอ้ยซีนนี้น่ารักนะ ใช่อย่างเงี้ย อะไรอ แส ย่าง ด เงี้ ง ย ว่าเนี่ยเขามีสายเลือดสาววายอยู่ในตัว น่าจะอย่างนั้น ถือว่าแจ้งเกิดอย่างงดงามเลยไหมสำหรับตัวเราอะ ก็ค่อนข้างไปทางที่ประสบความสำเร็จเนาะก็มีแฟนคลับ ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือเป็นแม่จีนหรือเป็น มี อะไรคะ ทุกที่เลยครับผม คนไทยคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีมาหมดเลยฮะ เยอะมากเลย ใช่ อะ ครับ ด้อมเราด้อมแรกในชีวิตเราคือด้อมอะไรคะ โบโน่ครับผม โบโน ก็จะเป็นดอมคู่ บอสกับโน โนอื่ อื่ น น ครับเป็นบอสกับโนอื่น เรามีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรายังไงบ้างไหมคะ จากที่เราเคยใช้ชีวิตของเราตามปกติ ไปห้างไหนก็ได้ ไปตัดผมร้านไหนไปไหนคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย มันตกใจครับผม อืม จริงๆ ก่อนออน EP 1เนี่ยผมกับบอสยังคุยกันอยู่เลยว่าเราก็เต็มที่ในพาร์ทของการแสดงแล้วเนาะก็ให้คนตัดสินดูละกัน กลายเป็นว่า EP 1ออนจบตอนดึกๆ ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งผมกับบอสก็คือยอดฟอลแบบคืนเดียวแบบปุ้งขึ้นมา100,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงบ้าง ผ ตื่ ม น กับบอสก็เลยมองห ห น้ากันแบบงงว่าฮะอะไรเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะอย่างเงี้ยคือลึกๆอะคนที่แสดงซีรีส์ผมพูดถึงในมุมมองของนักแสดงทุกๆท่านเนาะเขาก็คงหวังให้ซีรีส์ของเขาอะประสบความสำเร็จของพาร์ทของผมอะมันจะเป็น2คู่เนาะคู่หลัก2คู่พาร์ทของผมกับบอสมีแค่ประมาณ 5-6 ตอนประมาณนี้ออนจบไป6 ตอนแรกก็คือยอดฟอลแบบจะทะลุล้านแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดนะผมยังไม่เชื่อตัวเองอยู่เลยตอนนั้นอะแบบมันดูไวมากเลยอะไรเงี้ยแบบล้านฟอลชีวิตนี้เกิดมามันมีอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนะ มันอารมณ์ไหนคะ หลายความรู้สึกมากเลยครับตอนนั้นแบบว่ามันเป็นไปได้มันเป็นเรื่องจริงหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเมื่อก่อนเราเคยดูแบบคนมีชื่อเสียงเนาะแบบแค่100,000 ฟอลเราก็รู้สึกว่าโอ้คนดังเยอะมากมียอดฟอลมันเป็นแสนเลย ใช้ชีวิตลำบากมาไหมคะเวลาคนที่อยู่ในจุดเนี้ย มันเป็นหลาย ๆ ครั้งที่ผมรู้สึกว่ามีคนรักมันมีคนตามเขาก็คงรักแหละเขาเลยตามแต่บางทีเขามานั่งอยู่ข้างๆผมทุกไฟล์บินอะไรอย่างเงี้ย วันนี้น่ากลัว ใช่ จองตั๋ว ผม มา เคย นั่ง เจอกรณีเคสที่แบบว่าขับรถตามแบบนั่งวินตามเลยอะไรอย่างเงี้ย นะถ้ารักแล้วต้องเข้าใจต้องให้สเปซศิลปินด้วยให้เขาได้มีเวลาส่วนตัวบ้างเนาะ ผมก็เป็นแค่เด็กผู้ชายคนหนึ่งเนาะวันที่แบบเราไม่ได้เป็นศิลปิน เราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ วันที่เราอยากจับโปเกมอนมันยังมีอยู่ไหมตอนเนี้ย ก็มีครับ เขายัง ผม จับ ก็ยังเล่น อยู่นะ โปเกมอนอยู่ เห็นไหม ตอนนี้ วันที่เราอยากจะแบบหัวฟูๆไม่ต้องเซ็ตผมไม่ต้องแบบอะไรให้ใคร คือผมมาเป็นคนที่ เลย ค่อนข้างจะแบบว่าเฟรนลี่มากถ้าสมมติ ค่ะ แบบผมไปเดินห้างอะไรเงี้ อื ย ม ใส่เกงบอลรองเท้า แตะ ทุกวันเนี้ยเหรอ ใช่ครับไปเดินห้างก็มีคนจำได้เดินเข้ามาพี่โนอื่นหรือเปล่า ผมก็บอกว่า ใช่ครับจำได้ด้วยเหรอเนี่ยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับผมบอกได้อยู่แล้วเนี่ย
เขาก็บอกว่าอุ้ยหล่อจังเลยครับนี่ผมก็เลยบอกนี่หล่อแล้วครับผมตื่นมาผม มาอย่างนี้ หัวฟูมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบว่าเขาให้เขาถ่ายรูป ได้ ผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติเจอข้างนอกเนี่ยผมจะให้การที่เขามาเจอเราอ่ะมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยอะแบบว่ากว่าเขาจะเดินคือเขาไม่ได้ดุ่มๆมาแล้วคือแบบมันยากเนาะก่อนในแบบเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันอะไรเงี้ยผมเลยแบบว่ายิ้มคุยกันนิดๆหน่อยๆจบ แต่ว่าขอแบบไม่เดินตามไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่าตามกลับบ้านอย่าตามเข้าห้องน้ำแค่นี้พอ ซึ่งผมว่าเคยเจอด้วยช่วงแบบว่าเป็นพี่คนหนึ่งมาขอผมถ่ายรูปในห้างเนาะเราก็ให้ถ่ายไปผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับเดินไปลานจอดรถผมเปิดประตูขึ้นรถปุ๊บกำลังจะปิดประตูเขาเอามือมาจับประตูเงี้ยปุ๊บประตูรถ เฮ้ยน่ากลัว เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาลืมขอผมก็ถามว่าลืมขออะไรบอกว่าพูดแฮปปี้เบิร์ธเดย์เขาให้หน่อย ใครที่ดูไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นโนอื่นหรือเป็นใครก็ตามก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาเนาะเพราะว่าก็ต้องอย่าลืมว่าเขาก็มีชีวิตส่วนตัวที่เขาอยากใช้ชีวิตของเขาในแบบที่ไม่ต้องเจอใครอะไรแบบนี้ก็มีเจอได้ครับเจอได้แต่แบบว่าแต่แบบว่าไม่ตามถึงบ้านอะไรขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เรามีกลุ่มที่แบบเหมือนกับบูลลี่หรือแอนตี้เราไหม มีครับมีเมื่อก่อนเนี่ยผมเครียดมากเลยนะผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วผมทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นทำไมเขาถึงเอาเราไปพูดอะไรอย่างนั้นผมเครียดมาก ตอนนี้เวลาผมอ่านแล้วผมแบบตลกอะ อะไรที่เราเครียดตอนนั้นคอมเมนต์แบบไหนเหรอคะ เอาเรื่องแรกที่โดนเลยจำความได้ช่วงซีดีออนแรกๆเนาะหน้าเหมือนปลาทะเลน้ำลึกหน้าขี้เหร่จมูกเหมือนแม่มดเนี่ยพระเอกหล่อนายเอกขี้เหร่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลองคำอะไรอย่างงี้มาตลอดซึ่งตอนนั้นผมมองแล้วผมก็เครียดนะแต่ตอนเนี้ยพอมองย้อนกลับไปมันกลายเป็นเรื่องตลกมากกว่าผมรู้สึกว่าทุกคนมันดูดีในแบบของตัวเองพอผมคิดได้อย่างนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่าผมก็คือโนอื่นคนอื่นมาเป็นผมได้ผมไปเป็นคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกพอใจกับตัวเองมากๆผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจกับคำพูดที่เขามาบูลลี่หน้าตาหรือบูลลี่นู่นนี่นั่นอะไรของเราตอบกลับมาตอนนั้นหรือว่าเราปล่อยผ่านแค่กลับมาคิดว่าก ลับมาคิดกับตัวเองครับแล้วก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่อะไรแล้วผมรู้สึกชีวิตผมมีความสุขดีตัวเรารู้ตัวว่าเราเป็นใครทำอะไรเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาไม่ใช่พ่อแม่เราไม่ใช่คนที่เรารักไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยซ้ำไม่ใช่คนที่หวังดีกับเราจะใส่ใจกับคนแบบนั้นทำไมก็เลยมันจะมีท่อนหนึ่งในเพลง No Ticket for Haters ที่ผมใส่ไปก็คือ all the haters just entertain me แบบมันกลายเป็นเรื่องตลกเราอ่านแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ครับด่าฉันมาสิก็ฉันก็สนุกกับคำด่าเธอ โอ้ยเกลียดเราหรออุ้ยดิ้นอีกดิ้นเลยดิ้นอีกเอาเยอะๆดิ้นอีกชอบสะใจดีนะเดี๋ยวค่อยเมาเพราะว่านี่คือเพลงใหม่ของน้องขออีกสักประเด็นหนึ่งเพราะว่าเคยมีคำพูดเหมือนกันว่าโนอื่นอะดังได้พอเล่นสายวายเรารู้สึกกับประโยคแบบนี้ยังไงเราก็คิดมากตอนแรกแต่ตอนนี้เราไม่คิดมากละ ค่ะ เราแบบว่าเราพร้อมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถเป็นศิลปินที่ทำผลงานเพลงที่ดีออกมาให้ทุกคนยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยครับชอบจังเลยอ่ะพี่นั่งคุยกับโนอื่นพี่รู้สึกว่าโนอื่นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากนะเป็นคนแพชชั่นแรงใช่พี่ชอบแล้วพี่รู้สึกว่าคนเราไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่ชีวิตจะราบลื่นนะเนาะมันมีทุกอย่างอ่ะอุปสรรคมันมาหลายแบบเนาะโนอื่นเองก็เจอเยอะเจอหนักแล้วเจอในวัยที่ยังถ้าเทียบก็คือทีนเอจวัยรุ่นอ่ะครับผมแต่คือยังไม่ทิ้งฝันยังมุ่งมั่นแล้วแบบพี่ว่าแพชชั่นนี่คือแบบโอ้โหเกินร้อยอ่ะเลยทำให้วันนี้เราได้เห็นในอีกพาร์ทที่เอาจริงๆมันอาจจะเป็นความฝันแรกของเราในวงการด้วยซ้ำก็คือการเป็นนักร้องของเราและเราก็มีสเตจเนมว่า S2 ใช่ครับ positioning หรือว่าแบบว่าคอนเซปต์ของ S2 ว่าเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะเป็นแรปเปอร์ครับเป็นแรปเปอร์ใช่แนวฮิปฮอปกลิ่นอายความเป็นเคป๊อปก็มีอาจเป็นดริลเป็นทรัปเป็นเมโลดี้แรปอะไรเงี้ยเราลงทุนเองทำเองทุกขั้นตอนทุกอย่างเลยครับเลิศอ่ะเรามีค่ายไหมหรือว่าเราดูแลตัวเองมีค่ายครับจริงๆผมสังกัดอยู่มีแมวายเนาะในพาร์ทของนักแสดงแต่ว่าเรื่องเพลงเนี่ยผมก็คุยกับค่ายว่าผมขอทำเองอะไรเงี้ยในพาร์ทแบบแยกออกมาเลยค่ะซึ่งจริงๆอ่ะ S2 เนี่ยปล่อยซิงเกิลแรกไปแล้วครับผมก็คือ SOS ค่ะแต่วันนี้มาแบบใหม่เอี่ยมเลยอ่ะกับซิงเกิลใหม่ซึ่งเมื่อกี้นี้แบบแวบมาแล้วว่าแบบว่ามีแรงบันดาลใจมาจากคำบูลลี่คำคอมเมนต์ด่าอยู่เหมือนกันช่วงชีวิต 2-3 ปีที่ผ่านมาในฐานะศิลปินซิงเกิลนี้มีชื่อว่า No Ticket for Haters ครับผมแบบที่มันมาจากไหนยังไงเล่าความหมายฟังนิดนึงได้ไหมคะก็ตามชื่อเลยครับไม่มีตั๋วสำหรับคนที่ไม่ชอบเราเพราะว่าคนที่ไม่ชอบเราอคติกับเราเนี่ยทำยังไงเขาก็ไม่ชอบเราแต่เรามีตั๋วสำหรับ lovers ทุกคนนะครับ
อุ้ยบ้าจริงติ้งติ้งติ้งกดให้เลย โอ้ยที่แอบหยอดตอนท้ายอะเราอะตอนแรกดูเหมือนแบบแมนแบบเย้ no ticket for haters แต่ว่ามีสำหรับ lovers ทุกคน เพลงนี้เรามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ ทำกับพี่ในน็อกซ์เนาะ Rain Cloud แต่ว่าเราจะใส่ความเป็นตัวเองลงไป ใส่สิ่งที่ผ่านมาตลอด 2-3 ปี ใส่ความเป็นตัวเองเล่าความเป็นตัวเองลงไป ไม่ชอบเราไม่เป็นไรเราเฟกใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ ยากไหมอะเพราะพี่แนนดู MV แล้วแบบ ท่อนร้องที่ตอนที่แรปเร็วๆนี่พี่แบบโหความยากมันต่างจากการร้องเพลง ค่ะ แต่ว่าการแบ่งบีทลมหายใจการกระแทกเสียงการแบบการเป็นแรปเปอร์คนหนึ่งมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสำหรับผมนะอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นถ้าแบบแรปเปอร์หลายๆท่านเนาะศิลปินที่หลายท่านที่เก่งจริงๆคือเขาเก่งมากเขารู้จักเสียงตัวเองรู้จักการใช้เสียงตัวเองได้ดีมากเราต้องไปฝึกไหมคะ หลังจากที่เราไปเทรนอยู่เกาหลีมา 5-6 ปี ทุกวันนี้เราก็ยังต้องฝึกแรปฝึกอะไรอย่างนี้ ครับผม มีเทรนเนอร์ใช่ไหมมีคุณครูครับผมพี่นันนี่แหละไอดอลบอยใช่เป็นแชมป์ด้วยใช่ป่ะคะใช่ครับผมเป้าหมายในอนาคตที่โนอื่นวางไว้เอาสายความเป็นนักร้องของเราก่อนเรามีวางแผนอยากมีคอนเสิร์ตS2 เป็นของตัวเองครับผมคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบคนมาดูเยอะๆอยากไปพา S2 ไปเป็นที่รู้จักเนาะประสบความสำเร็จอยากไปขึ้นเวทีดังๆเวทีฮิปฮอปดังๆอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะเอาใจช่วยนะพี่แนนว่าน้องอื่นทำได้จริงๆจะมีมองผู้จัดการเล็กน้อย จริงต้องทำไมว่าคนที่พาเราไปก็ต้องมีหนึ่งในนั้นก็ต้องมีพี่เขาด้วยไงคือพี่ว่าแพชชั่นเราได้ความสามารถเราได้ที่เหลือเรารอจังหวะและโอกาสดีๆค่ะเพราะว่าตังครับ จริงๆนะเอาจริงนะคนในวงการบันเทิงอ่ะเก่งๆทั้งนั้นแหละคนสมัยนี้เก่งมากทุกท่านเลยนะครับในวงการบันเทิงเนาะทุกคนหน้าตาดีทุกคนเก่งทุกคนแบบพร้อมความสามารถมันอยู่ที่เวลามันอยู่ที่หลายอย่างกว่าจะมาเป็นศิลปินคนหนึ่งได้เนาะเวลาโอกาสดวงทุกอย่างอะไรทุกอย่างใช่ทุกอย่างมีส่วนสำคัญหมดเลยมูแม่เราเป็นวัยรุ่นเลยแอบถามเรามูบ้างไหมไม่ค่อยครับนี่พี่เห็นคนหลายคนแต่ว่าหลังๆอะผมเริ่มละเพราะว่าคนรอบตัวพอมาอยู่ไทยเป็นคนรอบตัวพาไปนู่นไปนี่พาไปดูดวงพออะไรผมเริ่มแล้วแรกๆผมเป็นคนที่มีความคิดว่าแบบว่าทุกอย่างมันคือผลของการกระทำค่ะนี่คนรุ่นใหม่แต่ว่าเจอาจจะไปขอเสริมดวงแต่ตอนนี้เริ่มละหมอครับผมขอยอดวิวสัก10 ล้าน20 ล้านอะไรอย่างงี้อันนี้เป็นกำลังใจพี่ว่าขอได้ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจเพราะยังไงเราก็ทำงานอยู่ดีเนาะเห็นว่าจะมีเดบิวต์สเตจเหรอคะเร็วๆนี้ครับ26นี้แล้วเล่ากติกาหรืออะไรยังไงได้ไหมเกินหรือยังไงบ้างจริงๆมันมาจากการขายโฟโต้บุ๊กของ S2 เนาะก็คือฟีลแบบว่าสุ่มแล้วก็ทำมาเป็นฟีลแบบทรายด้วยแล้วก็เอาเพลง No Ticket เนี่ยไปร้องด้วยใช่ค่ะแล้วแฟนๆคือยังไงต้องไปเจอที่งานหรือว่าซื้อก่อนแล้วค่อยไปเจอซื้อก่อนแล้วเป็นการ random ครับใช่สุ่มออกมาแล้วสุ่มแล้วเรียบร้อยได้ผู้โชคดีแล้วเรียบร้อยก็จะมีแต่คนที่แบบรักเราจริงๆอยากใกล้ชิดกับเราจริงๆเนาะจริงๆเลยอ่ะแบบจะได้สนิทสนมกันคงไม่มีใครนั่งมอไซค์ตามกลับบ้านอันนี้ เจอกันที่งานถ่ายรูปได้ลายเซ็นแล้วก็กิฟต์การ์ดกลับบ้านแฮปปี้มีความสุขไปด้อมของ S2 ชื่อว่าอะไรคะ Horizon ครับผม Horizon มาจากคำว่า Horizon ค่ะกับโซนที่แปลว่าโซนนะครับก็ขอบฟ้ากับโซนคือเรียกแทนเฟียดครับว่าขอบฟ้าเพราะว่าเราคือซันเซ็ตเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินจะตกกระทบขอบฟ้าทุกๆวันแล้วก็จะขึ้นมาใหม่ในวันต่อไปก็จะเป็นก็ฟีลแบบว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย Eternity Sunset ครับผมคิดเองปะเนี่ยคิดเองครับเราเป็นคนโรแมนติกอะเนี่ยโรแมนติกครับจีบได้นะจะถามอยู่พอดีเลยเนี่ยเห็นแบบเราบุคลิกเราดูแบบแรปเปอร์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถ้าในพาร์ทของความเป็นเขาเรียกอะไรดีอะคนรักอะเราเป็นคนโรแมนติกไหมคะชอบสปอยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยสปอยครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะสปอยมากๆแล้วก็ขี้อ้อนด้วยเราจะไม่ค่อยอ้อนกับคนอื่นแต่เราจะน่าจะถ้ามีคนรักเนาะเราก็น่าจะอ้อนกับคนที่เรารักว่าปิดประตูแล้วไม่ได้ถามเลยถ้ามีแสดงว่าโสดเซ็ง คนที่จะเข้ามาคว้าหัวใจโนอื่นได้ต้องเป็นคนนิสัยยังไงหรือบุคลิกยังไงมีสเปคไหมคะผมชอบคนน่ารักในที่นี้หมายถึงว่านิสัยน่ารักแบบว่าผมรู้สึกว่าหน้าตาสวยหล่อเนี่ยมันเป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ถ้าใครๆก็ชอบใครๆก็ชอบคนสวยคนหล่อเนาะแต่ว่าถ้าเรามองทุกวันอะวันหนึ่งเราคือมันก็เห็นทุกวันเนาะแต่ว่าความน่ารักอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเขา
ไม่ว่าจะมองเมื่อไหร่เขาก็จะดูน่ารักในสายตาเราเสมอ ม อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ผมเชื่อว่าคนเรามันไม่มีใครหล่อสวย24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ม อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แบบหมวยขาวสูงอะไรไม่มีสเปคแบบนี้ไม่เอาไม่มี ไม่ได้ติดว่าจะผิวสีอะไรไม่ได้ติดว่าจะแบบว่ารูปร่างต้องพร้อมต้องอวบต้องอะไรคือผมโอเคหมดเลย แต่ว่าขอแค่ว่าเขาอะขอคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ ขอคนที่น่ารักเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้โนอื่นอายุ ครับ 25โนอื่นรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังในอาชีพของเรา ระดับหนึ่งครับใน ค่ะ ฐานะนักแสดงก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะมีฐานแฟนมีอะไรที่แบบว่าคนคอยรักคอยซัพพอร์ตเรา แต่ในฐานะศิลปินผมรู้สึกว่ายังเป็นก้าวแรกอยู่เลย ถ้าอย่างนั้น เพิ่งเริ่มต้น แพลนของเราในอีกสัก5 ปี 10 ปีข้างหน้าเราแพลนงานหรือว่าอาชีพเราไว้ยังไงบ้างคะ วาดภาพตัวเองไว้ตรงไหนเหรอถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพาตัวเองไปยืนอยู่ในคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะๆอยากเพอร์ฟอร์มแล้วยิ้มไปเพอร์ฟอร์มไปให้เป็นสิ่งที่เราชอบให้เรามีความสุขที่สุด อยากให้คนยอมรับในผลงานเพลงของเรา ค่ะ แล้วก็อยากพา S2 ไปให้คนรู้จักเยอะๆอยากขึ้นเฟสติวัลดังๆ Rolling Loud อย่างเงี้ยครับก่อนตายอยากจะขึ้นสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม เอาใจช่วยค่ะ ครับ ขอให้สำเร็จ เพราะว่าหนทางที่ผ่านมาโนอื่นพิสูจน์แล้วว่า ถึงมันไม่ง่าย แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ ครับ แล้ววันนี้เราก็ได้พิสูจน์ว่าฝันที่เราตั้งใจท้ายมันเป็นจริงอ่ะมันสำเร็จแล้วแต่ขอให้มันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไป อย่างที่เรามีแพชชั่นเต็มร้อยเต็มพันแบบนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณโนอื่นหรือว่า S2 ที่มาพูดคุยกับ ขอบ เรา คุณครับ แล้วไว้มีซิงเกิลใหม่ๆ แวะมาพูดคุยกับเรานะคะ สวัส ได้เล ดี ยค ค่ะ รับสวัสดีครับ บ๊ายบา